อะไรเขาเริ่มเปิดกัน My Smart Ferry เลยน่าเที่ยวใช่ครับตอนนี้ตอนพิมพ์ขึ้นมาทำอิฐบ่มีคนพอนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากวัดอรุณเต็มเรือเลย แล้วมาซื้อดีไซน์ครับไปดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะน้องวันนี้คือจะมารีวิวเรือไฟฟ้าเนื่องจากว่ามีพี่น้องซื้อขอเนาะที่จริงแล้วผมพิมพ์เคยรีวิวมาแล้วเนาะแต่ตอนนี้มารีวิวใหม่ราคาเรือก็9 บาทเท่านั้นเนาะตลอดสายมาแล้วเรือไฟฟ้าว้าว ตรงร้านอะไรเขาเริ่มเปิดกัน My Smart Ferry เลยน่าเที่ยวใช่ครับตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วร้านอะไรเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นครับน่ากลัวนะเขาเจ้าหน้าที่กระโดดออกจากเรือนะขอบคุณค่ะนี่ภายในเรือพี่น้องโอ้เย็นฉ่ำไอคอนสยามค่ะ จะดูป้ายไหมเอ้ยวันนี้พิมพ์ก็เข้ามาในเรือแล้วเนาะจะพาทัวร์เฉพาะเจ้าหน้าที่ประตูทางขับออกเรือไฟฟ้านี่ก็เป็นของบริษัท AA เนาะที่ผลิตเจ้าของก็กลุ่มเดียวกับรถเมล์เด้อรถเมล์พลังงานไฟฟ้ากลุ่มเดียวกันเลยแล้วก็หัวรถจักรค่ะนะหัวรถจักรอยู่ที่บางซื่อยักษ์เขียวอ่ะยักษ์เขียวที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่พลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่คุณอาบอกหลายๆล่ำเนอะเพื่อด่วนส่วนเพื่อ My Smart Ferry นี่ก็ไล่ลำเนาะที่วิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาราคาตั๋วตลอดสาย20 บาทแลนจากสาทรไปหุ้นพนังเกล้าหุ่นนนทบุรีคล้ายๆรถเมล์ไฟฟ้าแบบมีมองจับน้ำเลยพี่น้องเนี่ยข้างในก็จะมีโทรทัศน์ให้เบิ่งเนาะ2 ฝั่งประตูทางออกเย็นเนาะเย็นฉ่ำเลยนะมันตั้งก็คล้ายๆรถเมล์ตั้งมาได้พิจารณามาเบิ่งอันนี้คืออย่างสงสัยวัดอรุณนะครับ อันนี้คืออะไรคะครับผมอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นเครื่องแตะบัตรครับอ๋อแตะบัตรเป็นบัตรโดยสารของทางคล้ายๆรถเมล์เลยใช่ครับใช้บัตรเดียวกันกับรถเมล์ไทยสมัยบัตรใช้บัตรเดียวกันกับรถเมล์ไฟฟ้าครับใช้ร่วมกันได้เดียวกันใช่ไหมคะเพราะว่าบริษัทเดียวกันใช่ครับเก่งมากไทยผลิตเองเนอะ My brain all of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let เดี๋ยวผู้โดยสารขึ้นมาจากวัดอรุณใช้บัตรเดินทางสะดวกแต่จ่ายสายสบายขอแค่ค่ะวีซ่าจังนะบูรันครับเจ็ดมีแพงเลยวันที่20 บาทตอนนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวจากวัดอรุณทั้งชาวไทยและต่างชาติรอบนี้ตอนพิมพ์ขึ้นมาทำอิฐบ่มีคนพอนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากวัดอรุณเต็มเรือเลยแล้วมาซื้อดีไซน์ครับที่แพงเลยทิเก็ตนะครับร้านมีเช็คทิเก็ต
รืออันนี้เป็นเรือหรูหราแอร์ที่แลนด์ในเรือโดยสารที่หรูหราเพราะว่ามีแอร์แล้วก็อีกอย่างราคาถูก9 บาทตอนนี้เราก็ผ่านวัดอรุณแล้วสถานีต่อไปน่าจะเป็นราชวงศ์นะนี่มองแตะบัตรกันมี2 อันเนาะใช้สำหรับบัตรแบบคล้ายๆแบบใส่ร่วมกันกับรถเมล์ก็ได้วัดอรุณนักท่องเที่ยวอะไรราชวงศ์ไชน่าทาวน์มีนักท่องเที่ยวลงไชน่าทาวน์มีคนขึ้นด้วย ชนะข่าวเยาวราชราชวงศ์ ขาน้องเพื่อตัวนี้นะเขาเสได็จเห็นวิวเนาะแต่ว่าเพื่อไฟฟ้าจับบ่เห็นปันไดเนื่องจากว่ามันเป็นกระจกทางเบิดเพื่อลำนะคะเพราะว่าเขาขึ้นสั่นเพิ่งเลยท่าเรือนี้ไว้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้จอดทุกท่าเรือนะพูนเพิ่นมาจากทานนกแล้วก็จอดที่ท่าเรือท่าช้างแล้วก็มาจอดที่วัดอรุณแล้วก็ราชวงศ์แล้วก็ไอคอนสยามคือบ่ได้จอดแบบท่าเรือราชินีท่าเรือสะพานพุทธก็บ่ได้จอดเนาะจอดท่าเรือใหญ่ๆที่แบบว่าหับนักท่องเที่ยวนะท่าเรือต่อไปก็เป็นท่าเรือที่พิมชิโร่ไอคอนสยามนะอีกคันหนึ่งสมาร์ทโฟนอยู่ด่านนี้เป็นอาหารนี่เพื่อท่องเที่ยวสำหรับดินเนอร์เพื่อแบบนี้ในท่าเรือกรมเจ้าท่ากับซ่องสันคือกันกับท่าเรือราชินีแต่ว่าทรงมันคนละแบบเนาะทอดอันนี้เลยแบงคอกริเวอร์ซิตี้นะศรีพระยาห้องแฮมเนี่ยเคยมานั่งเพื่อดินเนอร์มองห้องแฮมนี่แหละสีลงแล้วลงไอคอนกันไลน์ฮะมันจะเป็นสาวจีนเกาหลีญี่ปุ่นฮะยา
อคอนสยามมันควายสวยงามแบบอลังการและประดับไฟนะทางดังลงก็มีประตูกดเนาะประตูกดประตูก็สิเปิดเซฟตี้ก็พิมพ์โบเห็นซูชิเรือลำนี้น่าจะบ่ต้องใส่มั้งโบหูกันโบเห็น ไอคอนสยามเชิญครับไอคอนสยามเชิญนะครับไอคอนที่รู้ว่าจะออกเสียงจากกรีล่าโฮเทลyou get off next pier and walk ไอคอนสยามนะค ค่ะ รับ นักท่องเที่ยวลงกัน ไอคอนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เลยครับก้าวแล้วเดินเชิญครับ ถ่ายภาพเชิญถ่ายด้านบนครับเชื่อเอาเที่ยวครับ ตอนนี้ขึ้นกับลงจากเรือไฟฟ้ามาสมาร์ทเฟอร์รี่ถึงมือคนไทยนะของบริษัท EA บริษัทพลังงานไฟฟ้าอันเดียวกันกับผลิตรถเมล์ไฟฟ้านั่นแหละพลังงานไฟฟ้านั่นแหละสำหรับคลิปนี้พี่ก็ฟัดเพียงเท่านี้ก็ได้เราจะมาพัดไอคอนสยามละบ๊ายบายขอบใจหลายๆขอบคุณมากนะคะ